มีข่าวฮือฮาในประเทศไทยค่ะเมื่อสื่อต่างชาติได้รายงานข่าวเป็นภาษาอังกฤษว่าตอนนี้ประเทศไทยมีกรุสมบัติขนาดใหญ่มูลค่ากว่า 44,400 ล้านบาทนั่นก็คือแร่โพแทสที่มีปริมาณมากถึง 10,000 ล้านตันซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ161 ล้านบาทซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างมากโดย The Star ที่เป็นสื่อภาษาอังกฤษในมาเลเซียได้เปิดเผยข่าวที่สร้างความตะลึงให้กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนว่ากรมทรัพยากรธรณีของประเทศไทยได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ในด้านทรัพยากรแร่อย่างมากในฐานะโฆษกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการเปิดเผยข้อมูลของกรมทรัพยากรธรณีที่มีการสำรวจพบว่าประเทศไทยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรแร่ที่พบมากถึง40ชนิดครอบคลุมพื้นที่กว่า60ล้านไร่มีมูลค่ากว่า 44,410 ล้านบาทโดยแร่ทั้งหมดนี้จะเป็นแหล่งสำรองเพื่อความมั่นคงทางวัตถุดิบของประเทศไทยซึ่งปริมาณทรัพยากรแร่เป็นเพียงตัวเลขเบื้องต้นที่พิจารณาเฉพาะข้อมูลธรณีวิทยาเพื่อให้ทราบว่าประเทศไทยมีแร่ประมาณเท่าไหร่หากภาคเอกชนลงทุนสำรวจรายละเอียดในพื้นที่ศักยภาพแร่ตามที่กรมทรัพยากรธรณีกำหนดก็จะได้ตัวเลขของปริมาณแร่สำรองที่สามารถนำไปใช้ในการวางแผนการผลิตแร่ต่อไปซึ่งทางด้านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีบอกว่าหินอุตสาหกรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาโครงการพื้นฐานต่างๆแร่เพื่อการเกษตรไม่ว่าจะเป็นแร่โพแทสสำหรับเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตปุ๋ยแร่โดโลไมต์และเพอร์ไลท์สำหรับปรับสภาพดินเมาสำหรับแก้ปัญหาดินเค็มหรือแม้กระทั่งแร่ที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไม่ว่าจะเป็นธาตุหายากพวกลิเธียมควอตซ์เพื่อใช้ในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆอาทิกังหันลมแผงเซลล์แสงอาทิตย์ยานพาหนะไฟฟ้ารวมถึงแบตเตอรี่กักเก็บโดยมีผลสำรวจของกรมทรัพยากรธรณีที่พบแหล่งศักยภาพโพแทสที่น่าสนใจจำนวนถึง10แหล่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งคาดว่ามีปริมาณทรัพยากรแร่โพแทสอย่างน้อย 10,000 ล้านตันมูลค่าแร่อยู่ที่ประมาณ161 ล้านบาทนอกจากนี้ยังพบแหล่งศักยภาพธาตุหายากจำนวน30แหล่งเนื้อที่ประมาณ10ล้านไร่ใน9จังหวัดซึ่งมีปริมาณทรัพยากรธาตุหายากรวมประมาณ7ล้านตันโลหะคิดเป็นมูลค่า 4.4 ล้านบาทซึ่งหากมีการส่งเสริมและสนับสนุนจะมีการผลักดันให้เกิดการแปรรูปวัตถุดิบแร่หรือผลิตแบตเตอรี่โซเดียมไอออนจากเกลือหินซึ่งเป็นแร่รองที่ได้จากการทำเหมืองแร่โพแทสที่สามารถนำมาต่อยอดสำหรับโรงงานแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าได้อีกด้วยซึ่งในปัจจุบันนี้ประเทศที่ผลิตแร่โพแทสมากที่สุดในโลกมีการจัดอันดับ10อันดับแรกอันดับที่1คือประเทศแคนาดามีกำลังการผลิต16ล้านตันอันดับที่2คือประเทศจีนกำลังการผลิต6ล้านตันอันดับที่3ประเทศรัสเซียกำลังการผลิต5ล้านตันอันดับที่4เบลารุสกำลังการผลิต3ล้านตันอันดับที่5เยอรมนีกำลังการผลิต 2.8 ล้านตันอันดับที่6อิสราเอลกำลังการผลิต 2.5 ล้านตันอันดับที่7จอร์แดนกำลังการผลิต 1.7 ล้านตันอันดับที่9ชิลีกำลังการผลิต 8.5 แสนตันอันดับที่9ก็คือสปป.ลาวกำลังการผลิต600,000 ตันและอันดับที่10คือสเปนกำลังการผลิต 450,000 ตันโดยในสปป.ลาวนั้นมีปริมาณสำรองแร่โพแทสประมาณ75ล้านตันโดย Asia Potash International Investment เป็นหนึ่งในผู้ผลิตปุ๋ยโพแทสเซียมรายใหญ่ที่สุดในเอเชียและเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมแร่โพแทสของประเทศลาวซึ่งสำหรับในประเทศไทยค่ะล่าสุดรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการสั่งให้กระทรวงอุตสาหกรรมเร่งโครงการเมืองแร่โพแทสตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาซึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีรัฐบาลหลายสมัยโครงการเมืองแร่โพแทสก็เป็นหนึ่งในความหวังในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตแร่โพแทสของอาเซียนเพื่อแก้ปัญหาปุ๋ยแพงรวมถึงต่อยอดสู่ศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ภูมิภาค
แต่ความเป็นจริงแล้วโครงการนี้ล่าช้าและไม่มีความคืบหน้ามีเอกชนบางรายที่เข้ามาเสนอลงทุนแต่ก็ขาดสภาพคล่องมีการปรับโครงสร้างหนี้บางรายก็อยู่ระหว่างระดมเงินทุนเพื่อพัฒนาโครงการซึ่งหากย้อนดูโครงการเหมืองแร่โพแทชที่อยู่ในประเทศไทยเกิดขึ้นจริงๆเมื่อประมาณ40กว่าปีที่แล้วตั้งแต่วันที่11มิถุนายนปี2523เมื่อคณะรัฐมนตรีให้ออกประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเชิญบริษัทเอกชนยื่นขอสิทธิ์สำรวจและผลิตแร่โพแทชในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนในที่สุดปี 2527 ได้มีการลงนามกับเอกชนไทยอาร์กิโกโพแทชโดยกลุ่มทุนอิตาเลียนไทยและปัจจุบันก็มีผู้ที่ได้รับสัมปทานบัตรทำเหมืองแร่โพแทชในประเทศไทยจำนวน3รายซึ่งมีการรายงานวิเคราะห์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในหลายๆมิติแต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ซึ่งคาดการณ์ว่าหากประเทศไทยมีเหมืองแร่โพแทชก็จะสามารถสกัดโพแทสเซียมคลอไรด์ได้ประมาณ2 ล้านตันต่อปีซึ่งแร่โพแทชสามารถนำไปสกัดให้ได้เป็นโพแทสเซียมในการผลิตปุ๋ยเคมีโดยธาตุโพแทสเซียมนั้นเป็นธาตุอาหารสำคัญสำหรับพืชผลทางการเกษตรนอกจากช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าแร่โพแทชเพื่อผลิตปุ๋ยจากต่างประเทศแล้วปัจจุบันไทยยังนำเข้าแร่โพแทชประมาณปีละ 800,000 ตันซึ่งมูลค่านำเข้าสูงถึง 7,600 ถึง 10,000 ล้านบาทและยังสามารถนำไปต่อยอดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ได้ซึ่งแร่โพแทสเซียมคลอไรด์และโซเดียมคลอไรด์สามารถนำมาใช้เป็นวัสดุในการทำขั้วไฟฟ้าและอิเล็กโทรไลต์ผลิตเป็นแบตเตอรี่ชนิดโพแทสเซียมไอออนและโซเดียมไอออนซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับโลหะลิเธียมสามารถผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเพื่อส่งให้กับโรงงานแบตเตอรี่ EV ได้อีกด้วยแต่ในการทำเหมืองแร่ก็มีอุปสรรคมากมายเกี่ยวกับการสร้างเหมืองแร่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยหลักที่จะต้องคำนึงถึงโดยที่ผ่านมานั้นมีการคัดค้านจากกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ที่มีความกังวลต่อผลกระทบทั้งสิ่งแวดล้อมสุขภาพรวมถึงเศรษฐกิจซึ่งในส่วนนี้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่และอุตสาหกรรมจังหวัดจะมีคณะกรรมการในพื้นที่ร่วมกำกับดูแลการทำเหมืองของบริษัทเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ส่วนภาคเอกชนก็มีปัญหาทั้งในเชิงเทคนิคการก่อสร้างและเงินทุนทำให้โครงการเหมืองแร่ยังไม่คืบหน้ามากนักซึ่งทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็ได้มีการอ้างว่าอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์กำลังพิจารณาขายหุ้น 90% ในบริษัท Asia Pacific Potash Corporation และกำลังมองหาเงินทุนเพิ่มเติมจนล่าสุดบริษัทได้ชี้แจงว่ากำลังคัดเลือกและเจรจาผู้ร่วมทุนที่จะเข้ามาร่วมลงทุนโดยจะต้องติดตามต่อไปว่าเอกชนทั้ง3รายจะมีผลการดำเนินงานอย่างไรต่อไปและสามารถดำเนินการภายใน3 ปีตามที่นายกเศรษฐาเร่งรัดสั่งการได้หรือไม่